ทุกท่านก็สู่ปากีสถานแนววันนี้เราต้องมารั่วเอาก่อนนะวันนี้เรารู้ให้คุณออฟหน่อยรั่วมันเลิศมากจริงทุกคนกับ Ticket to Heaven นะครับ EP 2คลิปนี้เป็นรีแคปนะครับเด็กชายไม่ไปสวรรค์ EP 2แล้วจ้าคลิปนี้เป็นรีแคปนะครับขออนุญาตอย่างที่เราบอกกันตั้งแต่แรกว่าซีรีส์มันดีมากๆแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดไปคุยกันในรีแคปต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนก่อนนะจ๊ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่โอนเข้ามาแล้วนะจ๊ะสแกนเข้ามาแล้วนะจ๊ะขอบคุณมากๆมีคนโอนมาแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนสนับสนุนช่องเราด้วยการสแกนนี้หรือจะเป็นการไปพูดไปคุยกันในแพลตฟอร์มต่างๆก็ฝากแฮชแท็กปากทีชาแนลด้วยนะครับอันนี้ก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เป็นเพื่อนใหม่อย่าลืม Subscribe นะจ๊ะฝากด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนเก่าอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะจ๊ะเพราะว่าคลิปเราปล่อยได้ปล่อยเลยจ้ะเพื่อนๆจะได้ดูเลยกลับมาแล้วกลับมาจริงกดย่างอย่างเงี้ยกดเลยกลับมาแล้วนะไม่รับมุกกันเลยอุตส่าห์กดยังไงอ๋อบอกพี่หน่อยว่าเมื่อกี้ว่าเป็นมุกอะไรช่วยมุกแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบมือลั่นเวลาดูไลฟ์อะทุกคนจ๋าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเจนแบบwhy you do that why you do that why you do that โอเคเอาล่ะไปเราไปพูดไปคุยกันดีกว่ากับเด็กชายไม่ไปสวรรค์ EP 2 Ticket to Heaven ใช่ต้องยอมรับว่าเขาเดินเรื่องค่อนข้างจะเร็วนะ2 EP ที่2เนี่ยค่อนข้างจะเร็วมากแต่ก็ทำให้แต่ก็ไม่ได้ทิ้งความละเมียดละไมนะถึงแม้ว่าจะเดินเรื่องเร็วก็ตามแต่ว่าความรู้สึกการพัฒนาของความรู้สึกของตัวละครทั้ง2ตัวนะที่มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาใช้เทคนิคใช้ต่างๆนานามาร่วมประกอบได้อย่างงดงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนอะดร.เนอะการเล่นเพลงแทนรักอะแล้วก็เล่าตัวละครมาแบบว่ากลายมาเป็นแบบเป็นเหตุพัฒนาตัวละครใน1 MV อ่ะเลิศนะใช่หัวต้องหัวมากถ้าวันนี้เขาจะรักหรือเขาจะปีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันมีเหตุมีผลแล้วมันก็ไปตามถูกมีการพัฒนาการออกมาถูกต้องดีมากสมกับพี่เป็นคุณออฟจริงๆไม่ผิดหวังกับการรอคอยเรื่องนี้จริงสวยอ่ะภาพก็สวยภาพสวยแสงสวยดนตรีก็เพราะเข้ามาได้จังหวะที่มันโอเคชอบดนตรีของความผิดบาปฉันชอบความผิดบาปฉันชอบ EP นี้ฉันชอบความผิดบาปเป็นบาปฉันชอบใช่ถูกต้องใช่ทำถูกกับมันแบบว่ามันไม่มีอะไรมันเหมือนกับว่าไม่มีกลิ่นหอมเย้ายวนน่ะแต่ความผิดความบาปแต่มันจะมีกลิ่นหอมที่มันเย้ายวนให้มันแบบว่าหลุดออกมารู้สึกว่ามันใช่มันคืออารมณ์ของเด็กวัยนั้นเนาะด้วยส่วนหนึ่งความรักมันคืออะไรเงี้ยมิติของตัวละครที่เติบโตมาอย่างนี้แล้วก็มาเจอการที่แบบคนที่แยกแตกต่างจากคนอื่นคนแปลกแยกตัวละครบาสที่เข้ามาเนี่ยดึงคนหนึ่งให้ออกไปหลุดออกจากกรอบตั้งคำถามความคนที่คนรักความรักใช่ไหมความรักศรัทธาแล้วก็คนที่หลงทางคำถามดีนะว่าใครที่จะโกหกจริงๆมันก็โกหกได้หมดทั้งทุกคนนะคนที่ศรัทธาจริงๆการคนที่โกหกเนี่ยมันคือสั่นสะท้านมากเลยนะตรงเนี้ยเพราะว่าคนศรัทธาที่โกหกเนี่ยแสดงว่าปฏิเสธตัวเองอยู่ข้างในมันก็เลยเป็นความสั่นที่แบบว่ามีทั้งความผิดบาปทั้งความที่อยากลองมีทั้งความที่อยากจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยออกไปมันดีมันใช่อารมณ์เนี้ยหรือแม้กระทั่งคนที่ศรัทธาเองจริงๆแล้วคือคนที่หลงทางหรือเปล่าเพราะคนที่ศรัทธาคือแสงของพระเจ้าคือแสงนำทางถูกไหมใช่แต่ว่าพอมันเป็นที่เขากำลังโกหกตัวเองว่าเขากำลังศรัทธาอยู่โดยที่เขาถูกลวนโดยระบบลวนระบบเขาถูกลวนปุ๊บเขากลายเป็นคนหลงทางแล้วหรือเปล่าถูกไหมและในขณะเดียวกันยังมีศรัทธาอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นยังไม่หลงทางเต็มร้อยพออะไรอย่างนั้นใช่ยังไม่แบบศรัทธาโดนท้าทายใช่มาโดนท้าทายมากกว่าพี่ว่ามันสั่นสะเทือนแล้วก็มันก็โดนท้าทายด้วยในตัวคือวิธีการเล่นแบบนี้มันทำให้
ให้หัวใจสั่นสะท้านไปหมดนะไม่ว่าจะเป็นหัวใจของความรักหัวใจของศรัท อื ธาหรือว่ามหัวใจของคนหลงทางของคนหลงทางก็ตามมันสั่นสะท้านในทุกตัวเลยเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วตอนเนี้ยเรากำลังจะบอกว่าบาสเป็นคนหลงทางจริงๆหรอเพราะเขาพูดความจริงตลอดเลมันยนะใช่ ก็ไม่ได้ มัน อีกถูกไหม เขาไม่เคยโกหกตัวเอง ถู เล ก ย ไหม เขาไม่เคยโกหก ถูกไหมเพราะ ใช่ เขาไม่ เขา เคย ไม่ โก โก ห ห ก ก เล ความ ย รู้สึก เขากำลังจะบอกหรือเปล่า อืม ว่าจริงๆแล้วว่าเขาเป็นที่เขาบอกกันเนี่ยคือเขาหลงทางเพราะเขายังมองไม่เห็นพระเจ้า ใช่เป็นส่วนหนึ่ง แต่ศรัทธาตรง แต่ นี้ สิ่ เรื่อง งนี้ต้ แต่ องเป็นคำถาม ถูก ว่าศรัทธาอะไรไง ถู ศรัท ก ธาพ ถู ระ ก เจ้าหรือศรัทธาเรื่องอะไร หรื อื อ ม ศรัทธาสัญชาตญาณตัวเองที่เขาเห็นว่าสิ่งนั้นคือถูกสิ่งนั้นคือผิด แล้วเขาไม่ได้หลงทาง อืม นึกออกไหมในขณะเดียวกันในขณะที่ตัวละครอย่างแทนรักอะศรัทธามากนะศรัทธาจริงๆศรัทธาแม้กระทั่งแบบ คือเหมือนกับเด็กที่ต้องการทำดีทุกอย่าง เก็บแต้มความดีทุกอย่างเพื่อให้เป็นบุญเพื่อให้เป็นแบบ เป็น ไปส สะ ว พาร น รค์ ที่แข็งแรงอะที่จะข้ามไป อื หาไป ม หาพ่อกับแม่ได้อะ อืม แม้กระทั่งแร อื ง ม อธิษฐานที่แบบสูงสุดอะคือแบบแม้กระทั่งแบบถ้าตายไปขอให้แบบไปหา ไปพบเจ พ่อ อพ่ กั อบ แม่ แม่ ในสวรรค์ได้ไหมขอพระแม่พาแบบพาเขาไปเจอพ่อกับแม่ได้ไหมอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเหมือนแบบเขาอยากได้เต็มในทุกวิชาเขาอยากได้เต็มในทุกเรื่องราว เพราะว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อะมันเป็นแต้มของความดีอะ อืม แล้วพอมันแต้มควา สะ ม ส ดี ม มัน แต้ม มัน บุญ ไม่ น่ะเนาะ มันไม่บกพร่องอะแสดงว่าสิ่งที่เขาพูดเขาขออะพระเจ้าจะมองเห็นเขาอะเพราะว่าเขาคืออยู่เหนือสุด เพราะว่าเขาสะสมแต้มบุญมาเยอะมากจริง ๆ ถ้าเทียบกับบุคคลเหล่านี้ข้างๆอะอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกแบบโหการได้10 เต็ม 10การได้เก็บเก้าอี้ การเรียงของจับแบบอะไรนะ สมุดการบ้านไปส่งวางเป็นแนวมันดูแล้วรู้สึกแบบโหนี่โคตรจะ perfectionist เลยอะแต่ว่าการ perfectionist ของเขาคือ perfectionist เพื่ออะไรอะมันมีแบบว่ามันมีเป้าประสงค์ของตัวละครที่ชัดเจนมาก มาก อืม มากจนกลายมาเป็นแบบว่าคนคนหนึ่งเข้ามาแบบ โอ้โห แต่ที่มันสั่นไหวที่สุดเนี่ย แล้วมันเข้ามาได้แทน มันเข้ามาได้ถูกที่ถูกทางมากกับสมเจมมาคืออะไรรู้ไหมคือความทรงจำในอดีตของเขากำลังถูกทุบทำลาย ด้วยพลวัตทางสังคมปัจจุบันอย่างการที่บ้านเขากำลังถูกสร้างเป็น อืม 7-Eleven คือเหมือนว่าอดีตเขา ใช่ ไม่เหลือแล้วอ่ะ ถูกไหม ไม่เหลือแล้ว ตัวตนเขาตรงนั้น ถู น่ะ กไหม หมดเกลี้ย แม้ ง กระทั่ง อืม สิ่งหนึ่งที่มีรากคือต้นชมพู่ของเขา อืม ก็ไม่อยู่แล้ว ก็ถูกถอนรากถอนโคนไปแล้ว อืม มันเลยกลายมาเป็น อืม แบบว่า อันเนี้ยมันเป็นพลวัตทางสังคมเนาะเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนพลวัตมันเปลี่ยน แล้วมันมากระทบ อืม กับตัวละครที่มันอยู่ภายในกรอบภายในรั้วนี้เท่านั้น ที่ไม่เคยย่างกายออกไปเลยเห็นไหมเพราะมันเป็นกฎของบ้านเมดาลินไงเนี่ยคือเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เกิดข้างนอกคืออะไร ตราบเท่าที่เขารู้ปุ๊บโอ้โห อดีตของเขาถูกทุบทำลายเลยนะ แล้วซีนนี้โฟร์เล่นดีมากนะ เนอะ อืม แล้วมัน ใช่ ลิงก์ยาวไปจนถึงสมเจมมันเข้ามาแบบ มันนัวน่ะ มาพัวพันน่ะนึกออกปะโอ้แบบคือมด ถ้า แดง ถ้า เกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อ ถ้า เกาะผ้าตุ้งแช่งตุ้งแช่งว่ากัน ถ้า สำหรับ สับ ฉันนะ ถ้าสับปี บ เก้า อ ห ก ก ด้ คื วย อจอ สาน ย แจ๊ะ ตาด้วย จ๊ะ นะ แจ๊ะมันอย่ามา จ๊ะ จ๊ะ อื แจ๊ะ ม อย่างเงี้ยมันแบบ แล้วมันสั่นคลอนจริงนะ แล้วเสือกไม่ได้สั่นคลอนเฉพาะตัวละครอย่างแทนรัก เสือกสั่นคลอนพวกเราด้วยค่ะท่านผู้ชม แรงมากด้วย น้อยแต่มากจริง ๆ สัญญาต่างๆนานา ที่เขาให้มาอะไรอย่างเงี้ย พิเศ อื ษ ม เนอะ เนาะ อ่า อืม วิเศษแบบวิเศษมากวิเศษแบบโอ้โหคุณออฟละเอียดเหลือเกิน ยอมรับความละเอียดของนาง อืม การแบบการที่สีเขียวแบบสีเขียว แล้วถูกค่อยๆถูกแซมอ่ะ อืมวิ ค่ ธี อยๆ อื่ ถู น กเปลี่ยน มา อืม โอ้ยมันดูแบบ โอ้โห แล้วมันดูเบรนอินเนาะตอนหลังแบบบาสมีเพื่อนแล้วนะ เริ่มมี ในห้องอาบน้ำอ่ะมีเพื่อนแล้วนะเห็นปะแล้วมันดีอ่ะ มันดีอ่ะ พัฒนาการตัวละครเร็วมากให้ภาพเล่าเรื่อง แล้วมันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง คือจะบอกว่าไงดีอ่ะเดี๋ยวขอไปหาคำพูดที่แบบอธิบายอันนี้ให้ได้ก่อน ขอฟังคนอื่นก่อน ขอฟังคนอื่นไปด้วยก่อน
พี่ป๊อปเลย โยนก่อน ดีใจที่ได้ดูซีรีส์แบบนี้ อืม คือมันแบบมิสอองแซงอะ เออ อืม มัน แรง น้อ มาย ก แต่มันมาก ที่สุด ที่ ป๊อป สุ ต้อ ด ง เป็น เสีย กาง ร ดั จัด ง วา ห ง น่อย ที่ลง แล้ว ตัว ป๊อปจะกระซิบเป็นบาสไม่ได้ เพราะป๊อปเสียงเบา ใช่ ด้ว มั ย นอิน แล้ว มา แล้ว ก นอกจากเสียง คื เบา อ แล้ว เสียงเบาในซูมด้วยค่ะ คือมันทุก ๆ รายละเอียดตั้งแต่เริ่มเปิดซีรีส์จนถึงปลายซีรีส์ แล้วทุกอย่างมันลิงก์กันหมด แล้วทุกอย่างมีความหมายหมด โดยที่ไม่ต้องมีบทพูด จริง อื เปิ ม ดมาด้วยเกมปริศนา จั่วหัวมาปุ๊บ แล้วค่อย ๆ ใส่ detail ทีละนิด ๆ ให้รู้ว่า ไอ้เกมปริศนานั้นน่ะ มันไปขยายความถึงความรู้สึกของตัวละครในเรื่องของความโกหก เปิดมาพูดถึงเรื่องความอดทนต่อสิ่งยั่วเย้า อืม แล้วมันก็ไปเป็นเรื่องของตัวละคร 2 ตัวนี้ที่มันต้องอดทนกับสิ่งที่ยั่วเย้า ป๊อปขอพูดถึงโรตี เลิศ มันคือรูปธรรมของความรู้สึกของความยั่วเย้า มันคือ Apple of the มันคือ Evil เนาะ Apple Devil เนาะ ใช่ มันคือ เพราะมัน Apple เห็นพั อื ฒ ม นาการของโรตีในเส้นเรื่องนี้ จริง ที่มันไม่ธรรมดา แล้วมันไปกันกับความรู้สึกของโฟร์ธและเจมินา แทนรัก แทนรักค่ะ แทนรักกับบา แท ส น ค่ะ รักกับ บา บา ส ส บา บาส ส นักบุญบาส เปิดเริ่มมาตอนแรกโรตีมากินไหม? ไม่กิน บอก "เฮ้ย เมื่อไหร่มึง อ จะ อื เลิก ม ทำแบบผิดกฎโรงเรียน?" ต่อต้านได้เต็มที่ พอไปเรื่อย ๆ เป็นไง? แล้วพอตอนจบ มันไปแบบนี้ แล้วมันไปจบ ที่ น้ ภ อง าค หน ต้า อนทไม้ าย you know you know คือมันแบบ มันคือเอาโรตีอะมาขยี้ความรู้สึกข้างในที่แบบต้านไม่ไหวอะ แล้วโรตีมันยังไง? หอม หวาน มัน อืม เยิ้ม เยิ้ม มัน แล้วกการได้ รอโรตี บ มามันคืออะไร? มั มัน น หคือการ อม แหกกฎ มันคือการเออ ทลาย มันคือการข้ามกำแพง มันคือการข้ามกรอบ ต่อ ของ ให้ไม่ได้ การ ไม่ ที่ ได้ ตี ข้ามกมัำนแพง ทำให้ชี ก็ วิตอ ก็ ะ ข้ามเนาะ อื ถู ม ต่อให้ ก ไม่ได้ข้ามกำแพงไปด้วยกายภาพอะ การกินโรตีนั้นก็หมายความว่า ถู เขาได้ก ข้ามไปแล้วด้วยเหมือนกัน ถใชู ่ ก แล้วมันเริ่มจาก เฮ้ย เมื่อไหร่จะเลิกทำผิด? มาแบบยืนดูไม่ห้าม มากินด้วย ยืนดูไม่ห้าม ช่วยเหลือด้วยจ้ะ ช่วยเหลือให้ไม่ได้ออกไปทำผิดจ้ะ ถู เออ ก แต่ให้ค แบ วาม บ ช่วยเหลือ เกลียดคุณอ๊อฟมาก การรูปขาแค่นั้น อืม มันสะท้านสะเทือน คือมันเป็นการ มันเป็นการคอนเฟิร์ม ฟางเส้นสุดท้ายในใจที่มันห้ามไม่อยู่แล้ว ใจมันไปแล้ว มันแบบ โอ้โฮ แล้วพอมาเจอ หลังจากนั้นคือแบบ เอ๊ะ ฉันดู Lolita อยู่หรือเปล่า? โอ้โฮ ใช่ Lolita Lolita ว่ะ อื เอ ม Lolita อ จริง คือๆ มันให้ฟีลลิงแบบหนังยุโรปแบบนั้น แล้วโทนส่ง โทนสีคือแบบ มาเต็ม คือเราจะรู้สึกเหมือนเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ไกลมาก มันเป็นเหมือนเรื่องเล่าของใครบางคนที่เราเป็นคนเฝ้าดูไกล ๆ เพราะแสงที่มันสาดมาแบบแฟร์ ที่มันเหมือนแบบอยู่ในสวรรค์ อืม เออ เป็นเรซื่ึ่อง ง ราว บรรใน ยา ควา ก ม าศ ทรง ที่ จแบบ ำอะเนาะ การเอากล้องมาแบบ close แบบเนี้ย ของหน้าโฟร์ที่แบบโคตรอึดอัดเลย แล้วก็ไหลออกไป หรือการจับภาพเฟรมเดิมที่แบบว่ากล้องไหลไปด้วยกัน ที่เป็นเฟรมเดิมที่ มัน ที่ อยู่ เดิน ใกลอ้ อกมาจา ตั ก วละคร แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เขาไกลจากเรานะ อืม เราเป็น เรา คือซีรีส์บางเรื่องทำให้เรารู้สึกเราเป็นตัวละครนั้น อืม แต่ซี อื รีส์ ม บางเรื่องในการถ่ายทำแบบเนี้ย มันทำให้เราเป็นผู้เฝ้าดู อืม เหมือนเรา อืม เป็นพระเจ้าไหม? ก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้น คือเราเป็นคนผู้เฝ้าดูตัวละคร 2 ตัวเนี้ย ที่มันกำลังดำเนินไปแบบ กินแอปเปิลไหมอะ? กัดไหมคำเนี้ย? เฮ้ย มันแบบ เออ มาได้แบบทุกอนูขององค์ประกอบในเรื่องของบทที่แบบโคตรน้อย แล้วแบบ picture tells a thousand words อย่างเงี้ย ที่ อื้อฮือ แล้วเล่นกันแบบ ได้ดูมิวสิกวิดีโอดี ๆ 1 อืม อืม แล้ว มันเป็นการละเมียดดูที่เราไม่ค่อย ไม่ได้เสพงานแบบเนี้ยสักพักแหละ อาจจะเพราะไม่ได้ดูหนังยุโรปมานานแล้วด้วย อิ่ม ฉ่ำ ความ
ความอาร์ตที่มันอยู่ในทุกอนูในทุกลมหายใจของแต่ละซีนน่ะ มันทัชเราหมดเลยอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงมัน เออ มันอาจจะต้องยกเป็นซีนอย่างซีนสุดท้ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ปอนไปขยี้เรื่องอารมณ์นะเพราะพูดเรื่องภาพแล้วกันเนาะ อื อุ้ยแร ม งมากให้เฉันขยี้อีกออ แล้วเหรอ จากเฟรมของการปาดนิ้วโป้งไปถึงเฟรมบนเตียง แล้วแฟลชแบ็กเข้ามา จนทนไม่ได้เราต้องลุกขึ้นมาจากเตียงที่แบบ มันสุดขอบที่มันละกันนะบอดี้แลงเก e ที่แบบ เอามือมากุมหัวใส่ไปใส่มาแล้วลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วเดินไปห้องน้ำแล้วภาพอินเสิร์ตแต่ละอันน่ะภาพบนผนังเนี่ยภาพพระเยซูภาพระพพระแม่เดินเนี่ยขึ้นจากนรกไปสวรรค์ภาพผู้ชายแบบนะกล้ามแบบแล้วสุดท้ายไปล้างมืออ่ะคือแบบทำทุกวิถีทางแล้วอ่ะเด็กชายไม่ไปสวรรค์แล้วว่าตรงเนี้ยอืม หรืออาจจะไปสวรรค์ก็ได้นะแต่เป็นสวรรค์ที่เขาเลือกเองในแบบของเขา อืม ในตอนจบอะใช่ไหมแล้วทั้งแล้วบทคือซีรีส์หรือหนังสักเรื่องหนึ่งที่พอเราดูแล้วเราตั้งคำถามอะป๊อปมักจะวัดซีรีส์ที่ดีสำหรับป๊อปแบบนี้ว่าพอสุดท้ายแล้วเรามีอะไรที่พูดถึงมันเราตั้งคำถามกับตัวเองเช่นเอ๊ะตอนแรกฉันคิดว่าคนไม่โกหกคือคนศรัทธาว่ะไม่ใช่เว้ยคนหลงทางว่ะแล้วมันตอกหน้าแบบเฮ้ยมันจริงนะเว้ยอย่างเงี้ย เออแล้วตอนที่ให้เขียนหนังสืออะว่าผิดอะไรอะบทลงโทษบทลงโทษอะเฮ้ยตั้งใจเขียนหน่อยดิก็ก็ในเมื่อไม่รู้ว่าผิดอะไรอะแล้วมันจะมีความเราจะหมายเขียนอะไรอืมมันจะได้ผลยังไงอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆที่มันแบบมันตอกย้ำความคิดบริบทของสังคมหลายๆอย่างที่เราก็เผชิญกับมันจนคำถามนี้มันไม่เป็นคำถามไปแล้วมันเป็นความเคยชินในบางในหลายๆเรื่องเนี่ยแล้วชอบกามันรที่อารมเป็นการณ์ที่แบบให้เราค่อยๆได้เข้าไปกับความรู้สึกอ่ะถึงแม้จะเป็นผู้เฝ้ามองแต่ก็โดนเต็มอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไปแจมคนอื่นเรามองว่ามันเป็นการตั้งคำถามทางด้านจริยศาสตร์นะเอติกอืมอะจริว่างจริงๆแล้วมันอะไรคือถูกอะไรคือผิดใครเป็นจริคนนิงยามกันแน่ด็อกเตอร์มันถึงต้องบอกว่าทำไมถึงรู้สึกว่าเราผิดด้วยเหรอ ใช่ไหมผิดด้วยเหรอสิ่งที่เขาคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยทำไมเขาต้องก็ก่อนที่จะรู้สึกก่อนที่จะขอโทษหรือว่าก่อนที่จะยอมรับว่าตัวเองผิดอะไรอะตรงเนี้ยเออขอให้อภัยอ่ะก็ต้องรู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรด้วยเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเขาผิดก็ได้เพราะว่าไม้บรรทัดการวัดความถูกผิดมันไม่ได้อันเดียวกันตั้งแต่ถูกต้นแล้วใช่ไหมเพราะตัวของเขาเองเป็นคนที่แตกต่างแปลกแยกตั้งแต่ต้นในสิ่งที่เขาคิดตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เป็นอยู่มันก็อาจจะไม่ได้ผิดก็ได้เพราะว่าตัววัดมันคนละอย่างกันแล้วก็ชอบเหมือนป๊อปนะที่ว่าทุกคนชอบหมดแหละตอนจบอะฉากที่เป็นตอนจบอะมีความรู้สึกส่วนตัวนะโอเคเรื่องเทคนิคอาจจะต้องให้ป๊อปหน่อยมีความรู้สึกว่ามันสั่นไหวมากกล้องที่มันแบบเดินตามน่ะมันแบบว่ามันค่อยๆตามไปตามไปตามไปแล้วมันไม่ค่อยเป็นมันไม่ใช่ภาพที่แบบนิ่งอะกล้องมันเคลื่อนขยับไปด้วยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบข้างในมันอึดอัดมันสั่นไปหมดแล้วข้างในนั้นน่ะภาพที่อินเสิร์ตเข้ามาเรารู้สึกว่านะมีพระแม่แล้วก็มีพ่อโยเซฟด้วยที่เป็นคนจูงมืออยู่ก่อนที่จะปิดเข้าไปข้างในนะฮะมันเหมือนกับตรงเนี้ยมันเป็น Stairway to Heaven น่ะทางภาพไอ้ตรงเนี้ยที่เหมือนกับว่าปีนขึ้นบนสวรรค์เนี่ยแต่เขาบอกใน EP หนึ่งอ่ะที่เราเก็บรายละเอียดมาคือว่าระหว่างทางเองก็จะมีพวกสัตว์ร้ายมีอะไรอยู่ที่แบบว่าทำให้เราไม่สามารถขึ้นไปได้ แล้วมาจบที่ภาพตรงเนี้ยพอปิดปุ๊บแสงไฟที่มันออกปุ๊บเนี่ยมันจบเป็น EP หนึ่งนะเหมือนไม้กางเขนอีกแล้ว อืมอีกครั้งหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครอ่ะจะไป judge ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันถูกมันผิดเพราะมันก็ไปถึงสวรรค์เหมือนกันอันนี้ไม่ได้พูดในเรื่องแง่ของความลามกหรืออะไรทั้งสิ้นนะแต่ถามว่ามันคือสวรรค์มันคืออะไรล่ะความสุขที่อยู่ตรงนี้ณบัดนี้หรือความสุขที่มันเกิดจากการคาดคอยว่าวันหนึ่งจะได้ แต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือไม่ได้ใช่ไหมความที่จริงๆมันจะได้มันเหมือนกับว่าเป็นศรัทธาแล้วก็ศรัทธาเนี่ยทำให้เกิดความกดตัวละครตัวนี้มันถูกกดโดยทุกสิ่งอ่ะ แล้ววันเนี้ยสิ่งที่เขายื่นตรงนี้เข้ามาเนี่ยไอ้แอปเปิลตัวเนี้ยอีโรตีเนี่ยมันคือจะบอกว่ามันจะรู้สึกผิดไหมณอารมณ์ตอนเนี้ยไม่รู้สึกผิดหรอกมันคือสิ่งที่เหมือนกับว่าเฮ้ยมันก็ได้อีกรสชาติหนึ่งเหมือนกันนะถ้าเราลองปุ๊บเนี่ยจากที่ไม่เคยลองอ่ะหน้าตาเขาไม่ได้รู้สึกผิดหวังนะหลังจากที่ได้รับโรตีไปหลังจากที่กินไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ย
ตายแล้วสิ่งที่ฉันทำไปเนี่ย มันกำลังเป็นความผิดบาปแต่มันเป็นรสชาติใหม่ ซึ่งฉันได้ค้นพบจากคนคนนี้แหละ อืม ชอบจริงๆ สวยงามจริง ที่เจมส์พูดถึงไม้กางเขนก็เลยขอขยี้เพิ่มอีกนิดนึงเรื่องของซิมโบ ๆ อื ลิกม ไม้กางเขนเนาะ EP 1ที่พี่ปอนพูดว่าชอบไม้กางเขนแล้วก็มีเชือก2 ข้างใช่ปะไม้กางเขนโผล่เข้ามาจริงๆซีนแรกเลยก็โผล่ขึ้นมาบนโบสถ์นะแล้วก็เป็นแฟลชแล้วก็ตัดกลับเข้ามาใช่ปะก็คือซีนที่เดินไปที่กำลังจะไปถึงไปนับชื่ออะนะ อืม เราจะเห็นว่าทางเดินอ่ะเขาหันหลังให้ แม่กางเขน ไม้กางเขนแล้วก็เดินออกไปในความมืดที่ไกลมากแล้วไม้กางเขนก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆคือห่างไปเรื่อยๆอ่ะเออคือภาพแบบคิดละเอียดมากอ่ะคือคนทำจะต้องมีประสบการณ์ร่วมถึงจะทำได้แบบนี้ อุ้ยแรงมากหมายความว่าไง ไม่ถึงว่าประสบการณ์ร่วมแบบเยอะใจอะไรอย่างนี้แต่หมายถึงแบบว่าก็ต้องมีประสบการณ์อะไรบางอย่างพูดตรงๆเลยไม่งั้นทำไม่ละเมียดอย่างนี้หรอกนะ เขามองเห็นยกแหละตัวอย่างพี่ว่า เช่นแบบว่าไอการที่ผิดกฎแล้วออกไปนอกโรงเรียนอ่ะป๊อปเพื่ออยู่โรงเรียนประจำไม่เคยออกนอกโรงเรียนเหมือนกันแต่ว่าคือตอนเด็กมากเนี่ยเราก็ยังไม่แบบยังไม่รู้ว่าการฝ่ากฎคืออะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเด็กมัธยมอ่ะมหมันฝืนใจกนะสูนะอ๋อเออมันฝืนใจนะกับการที่จะต้องอยู่แค่ในโรงเรียนอ่ะมไม่หรในอกคือก่อนฐานะหน้านี้มัน คนที่เคยปีนรั้วโรงเรียนเนี่ย เอรู้สึกอ ตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าตื่นเต้นมาอะดกรีนาลีนหลั่บอกเลย งเลยอะ อะ ดรี ดรี นาลีนหลั่งนาลีนหลั่ใช่ งจริงๆจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะเป็นคนที่โดดเรียนในสมัยนั้นด้วยใช่เพราะพี่เจตาย มส์อะมีความเป็นแทนรักอยู่นะก็คือนางก็อยู่ในกฎระเบียบหรอ แต่ตอนหลังพอโดนไม่แทนรักแล้วจะแทนด้วยอย่างอื่นไปแล้วจ้ะ จ้ะ เสียงยาวแทน ไม่ใช่แม่ให้ถูกผ่านอากาศเสียงยาว เสียยาวจริง เลยอืม อืมอ่ะ โอเค เอาผมใช่ไหมใครต่อ ลู อ่ะ ก ก็จะเมื่อกี้พอพี่ป๊อปพูดถึงเรื่องหนังยุโรปจริงๆผมรู้สึกว่าคุณออฟน่าจะเอาแบบ ไม่รู้สิเพราะมันเป็นซีรีส์ที่ปล่อยคัตติ้งค่อนข้างยาวเยอะ ไม่ได้มีซีนที่ตัดฉับนู่นนี่ใช่นั่นด้วยเนี่ยเพราะมันไม่ได้เอื้ออยู่แล้วด้วยบริบทของซีรีส์เนาะอืม แต่เขาคัตติ้งยาวกว่าปกติรู้เลดีไซยว่ามันน์มาแบบปล่อยแล้วอะปล่อยให้นักแสดงถ่ายทอดอารมณ์ออกมา โดยที่ไม่มีบทพูดด้วยก็ได้แล้วใช้ดนตรีช่วยใช้การแสดงด้วยสายตามัสเซลต่างๆของนักแสดงเนาะมันเหมือนหนังยุโรปจริงๆอันที่ป๊อปบอกเหมือนหนังยุโรปยุคประมาณแบบต้น80อื90อะไรเงี้ยไม่ได้เก่าหมายถึงยุค70เหมือนช่องลูกโกดาไม่ได้ขนาดนั้นนะไม่ใช่เหมือนสมัยนูเวอันนั้นก็จะนิ่งใจไม่ใช่นิวเวฟอันนั้นอืมนิวเวฟก็จะอีกแบบหนึ่งอันนี้เหมือนฝรั่งตอนยุคฝรั่งเศสหรือหนังยุโรปตอนยุค80 90อะไรเงี้ย อืมผมมีความรู้สึกมันมีความคล้ายที่หนังล่าสุดที่ดูและคล้ายคือเรื่อง Close ของเบลเยียมแต่ Close เนี่ยเป็นเรื่องเกิดเด็ก2 คนที่สนิทกันอืม อืมแต่ทั้งคู่ก็คือรักกันอยู่แล้วนะแต่ว่ามีเหตุการณ์ให้มันต้องพัดพรากกันแต่ว่ามันเป็น coming of age ที่เกี่ยวกับ LGBTQ เหมือนกันแล้วมันค่อนข้างผมว่ามันไปในทางเดียวกันแต่ว่าในเรื่องเนี้ยถ้ามองโดยการเอาบริบทของแคทอลิกออกไปอ่ะมันคือ coming of age ของวัยรุ่นเนาะที่เป็นม .6 นั่นแหละกำลังแบบวัยพุ่งพล่านแหละ ถูกไหมอยากรักอยากลองอยากเสพอยากทุกอย่างหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็น2 คนที่คนหนึ่งซึ่งอยู่ในกฎระเบียบตลอดมันอินโนเซนต์อะแต่ไม่ได้ใช่อินโนเซเป็นนต์นะผู้รักษากฎใช่ด้วยซ้อืม อีกคนก็ไม่ใช่ผู้ทำลายกฎนะแต่แค่เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในกฎมาก่อนไม่ได้ชอบกฎไม่ชอบระเบียบแต่ว่าไม่ใช่ไม่เคารพกฎนะแต่ก็อยากจะตั้งคำถามว่ากฎมีไว้ทำไมถ้ามีแล้วดีก็ทำไงถ้าไม่ดีก็ไม่ทำก็แค่นั้นเองอะไรอย่างนี้ มันก็ถ้ามองในแง่นี้มันก็เกิดกลายเป็นหนังที่เป็นหนังวัยรุ่น coming of age เรื่องหนึ่งที่ถ่ายทอดความแตกต่างของ2 คนใน2 มิติได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วเอาตัวของศาสนาหรือว่าเอาบริบทแวดล้อมของการเป็นคอทอลิกเข้ามาจับก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วมันยิ่งมีมนต์ขลังอ่ะในความรู้สึกผมมันยิ่งมีแบบสเปซยิ่งมันพูดได้ไม่เยอะเพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยเรื่องศาสนาเราก็เป็นเรื่องที่อ่อนไหวเหมือนกันเนาะ ถ้ามาพูดแบบทำลายไปด้านนู้นหรือขวาจัดซ้ายจัดก็ไม่ได้มันกลายว่ามันมีกรอบตั้งแต่แรกมันก็เหมือนกับตัวละครที่มีกรอบตั้งแต่แรกเหมือนกันในตัวแทนรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคุณออฟมาตีประเด็นเนี้ยมันยิ่งโอกาสให้เขาในสิ่งที่ผมว่าเขาอยากทำมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอนักแสดง2 คนนี้เนาะโอ้โหโฟร์ที่เล่นเป็นแทนรักวันนี้คือ MVP ไปเลยอันนี้เจมินายก็สุดๆแต่ว่าเอาโฟร์ก่อนอืม เอโฟร์คือโอ้ยเล่นตั้งแต่คือ เป็นผู้รักษากฎอะเนาะอืมจนวันหนึ่ง
กฎในใจเขามันก็หวั่นไหวอ่ะมันก็แตกสลายมันก็โดนความเย้ายวนโดนปีศาจซึ่งอาจจะไม่ใช่ปีศาจอาจจะเป็นมาในรูปแบบของคนรักก็ได้ แรงมากอันนี้เหรอ ก็ไม่รู้ อันนี้หมาย อะไร ความว่าอะไรอันนี้คืออะไรเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของคนรักเหรอ ถูก แรงเหรอ ซึ่งผมว่า เออ การลำดับบทแล้วก็การเขียนซีนของคุณออฟอะทำให้โป๊ตเล่นได้ค่อนข้างลื่น มันมีความต่อเนื่องและชัดเจนที่เราได้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงของเขาทุกวันอะจากสายตา จากอากัปกิริยาการพูดจาอะไรเงี้ย มันเปลี่ยนไปทุกซีนที่บาสเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วแบบเราเห็นชัดเวลาเราโคสต้องโคสอัพที่หน้าโพสคือแบบเนาะแววตามันมีความแบบปกติเขาเป็นEP 1จะเห็นแล้วความแน่วแน่ความนิ่งเยอะมาก อันเนี้ยเริ่มเห็นมีแววตาแกว่ง เริ่มมีกระพริบตาถี่ขึ้น เริ่มมีหลบสายตา เริ่มมีอะไรเงี้ยคือมีแอคทิวิตี้กับตาค่อนข้างเยอะเมื่อโดนปฏิกิริยาจากบาสเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งโหโพสทำได้ดีมากๆ อันนี้ยังไม่นับซีนสุดท้ายซีนสุดท้ายเดี๋ยวไปขยี้ด้วยกันเนาะ ส่วน โคสอัพที่ทำลายล้างมากก็คือ ชุดส่วนตัวปีศาจความรักนั้น พิสัยความรักเหรอ ก็คือบาสนั้นก็คือแบบเจมินายก็เป็นคนที่เล่นแบบ เรารู้น้องเล่นได้อ่ะ แต่เนี่ยเป็นการเล่นอีกแบบหนึ่งของน้องซึ่งมันมีความเป็นกบฏเล็กๆ เจ้าเล่ห์หน่อยๆ มีความท้าทาย มีความแบบเอาซี่อะไรเงี้ย อยู่ตลอดเวลาอยู่ครับแบบไม่ล่ะทำไมไม่ล่ะลองสิอะไรเงี้ยแต่เสียงเขาจะแบบเซ็กซี่กับผมนะ ไม่คาดไป แล้ว ละ เขาทำด้ว เรา ยค จะ วาม ไม่ ที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าต้องการให้อีกคนหนึ่งทำผิดนะ ใช่ เพราะเขา แค่ เป็น เขา ผู้หลงทาง ไม่ เขา ใช่ ไม่คิดว่าไอ้พวกนี้เป็นเรื่องผิดด้วยนะ เขาก็คิด ใช่ ว่า ใช่เพราะไม้บรรทัดเขาไม่เหมือนกันไงไม้บรรทัดคนละอย่าง อืม เขาชวนปกติแต่ว่าในเจตนาข้างในเราก็ไม่รู้นะว่าปกติหรือเปล่า intention ข้างในของน้องนั้นของบาสนั้น ก็น่ารัก ก็จริงๆเอาจริงถ้ารัก ก็ไม่ได้อยากให้แฟนทำผิดหรอก แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า สิ่งที่เนี่ยที่เขาทำเขาก็ไม่ได้คิดว่าผิดอย่างที่พี่ป๊อปบอกทุกคนบอกเนี่ยก็ถ้าเราทำด้วยกันมันอาจจะเป็นสิ่งดีก็ได้นะเราก็ มัน ไม่รู้ มันเป็นการชาเลนจ์กันมากกว่านะพี่ว่า ใช่ มันเป็นท้าทายอ่ะ คือถ้าไม่เอากรอบ แบบการออกไปนอกโรงเรียนน่ะ เหมือนจะเป็นความผิดแต่กินโรตีเป็นความผิดเหรอ ใช่ไหม เด็กที่ชอบกินโรตีไม่ผิดไง แต่ด้วยความที่โรงเรียนมี อะไร ก อ ฎ ย่างเงี้ย โรงเรียนมีกฎ อืม แล้วน้องก็ไม่เคยแหก มีกฎ อย่างเงี้ย ใช่ แล้วอย่างที่พี่ปอนบอกตั้งแต่ตอนแรกที่เราคุยกันว่าเขาสะสมแต้มบุญอยู่ ใช่ อืม ถ้าการออกนอกเรียนเขาเสียแต้มบุญนะ ถูกไหมเพราะพระเจ้าก็จะมองเห็นเขาน้อยลงไง หมายถึงเรา4 คนเนี่ยมองเห็นเขาน้อยลงเหรอ ไม่พระเจ้าค่ะพระเจ้า เราอะเห็นชัดขึ้น คือเราอ่ะก็อย่างที่พี่ป๊อปบอกเราเหมือนพระเจ้าเหมือนกันเวลาจริงๆผมรู้สึกอย่างพี่ป๊อปคือเราอ่ะเหมือนผู้ดูซีรีส์เรื่องนี้เราเหมือนอยู่ข้างบนเขา เราเฝ้ามอง เนอะ อยู่ใช่ แล้วเราก็เห็นทุกอากัปกิริยา แล้วเราก็รู้สึกว่า ก็ไปก็ได้หนีไม่เป็นไรหรอกมั้งในหัวเราเนาะแต่แบบถ้าไม่ไปก็ดีนะอะไรก็คือเราก็ยังต่อสู้กับตัวเองเลย และคิดดูตัวละครจะขนาดไหน เนี่ยสิ่งที่คุณออฟทำให้ผมรู้สึกคือแบบนี่ขนาดเราเป็นคนดูผู้เฝ้ามองเรายังต่อสู้กับตัวเองเลยว่าเฮ้ยมันต้องไม่ไป มันต้องไปสิวะมันยังไงอะไรเงี้ย แล้วคือตัวละครที่น้อง2 คนเล่นนะผมว่าน้องอินแน่ๆอยู่แล้ว มันเข้าไปในอินเนอร์แล้วเขาเล่นออกมาได้ขนาดเดียวเพราะว่าเขารู้สึกจริง ๆ ว่าเขาจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วการคัตติ้งการตัดต่ออะที่แบบ ใช้คำว่าเกลียด เรื่องความซ้ำ เกลียด เรื่อง คือ ค แบ วาม บชอบมากนะคือเกลียดคือชอบมาก ใช่รีพีทแบบเนี้ยมันหูดึงอารมณ์โคตรๆอ่ะ คัตติ้งเนียนช้าแล้วก็ละเมียดแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันไปตามที่มันควรจะต้องเป็น หรือบางครั้งอาจจะมีแบบขยี้โดยการใช้ดนตรีหรือว่าแสงเข้ามาปุ๊บ ด้วย อย่างเงี้ย อิน แต่ชอบ เสิร์ต ฉากซ้ำนี่มากเนาะ ซ้ำๆเข้ามาในโมเมนต์ที่มันใช่เลยอย่างเงี้ย ซ้ำอย่างเงี้ยซ้ำอย่างเงี้ย ไอ้ตรง เออ ตอนไอ้ที่ ไม่ ซ้ำแล้ว เรา ก็มีดนตรีแทรก แพง ออฟ เป็นช่ ส อง มมุติ ล่ ว่า ดนตรีเข้ามาน่ะ เออ สมมุติว่าเป็นสมเจมตอนที่กินในโรตีเสร็จจะเช็ดปากยังไง อัน 1 2 3ฮึบ ผมเช็ดเสื้อนะ เดิน น่า ถู กลัว กำแพ มาก งค่ะ น่ากลัวมากแบบ ก็เลย มั มาน บอกดี อยู่วันแอน ดี ดิโอลี่เนาะท่านี้ที่ทำให้รู้สึกแบบยั่ว แต่จ เย้า ริงๆ ได้ เรา ข เป็น นาดนี้ เปลี่ยนชื่อสมเจมเป็นโลลิต้าดีกว่า โลลิต้าเหรอ แรงมาก นางเป็นโลลิต้าเหรอ โลลิ โอ ต้า เค
เห็น ค ด้ น วย ดู อย่าง อะไม่ได้ ยิ่ง คนดูเป็นพระเจ้าเนี่ยนะเราก็รับรู้หมดแต่ว่าจริงๆ ถู แล้ว ก คุณออฟเนี่ยโยนมาให้เราเป็นพระเจ้าที่ต้องมานั่งเวทนะว่าอะไรถูกอะไรผิดนะ ถู เรา ก ต้องมานั่งคิด เพราะว่าถ้าเราเป็นพระเจ้าในศาสนาคริสต์อะมันจะมีแค่ไอ้ตัวเนี้ยผิดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มาตั้งคำถามว่าความถูกหรือทางผิดเพราะเราเป็น observer ไงเราเป็นคน ใช่ ที่สังเกตปุ๊บเนี่ย มี แล้วท้ายสุดเนี่ยมาวัดดูว่าถูกหรือผิดคืออะไรกันแน่ อะ ใช่ ไร เพราะ คื เอา อ เข้า ถู จริ ก ง แล้ อะ ว ไร อะ คือผิด ที่ พี่ ที่เขาเป็น judgment ไหม หืม นักบุญเหรอ ตำแหน่งที่เป็นผู้ตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดอ่ะ judgment ตำ ใช่ แหน่งนั้นแหละที่พวกเราเป็นกันอยู่ อ๋อเหร อื อ ม โอเค ไม่คื คือ อ พี่อะ ไม่ มี รู้ ความ พระ รู้สึ เจ้าก ว่า ทำหน้าที่นี้หรือเปล่า เอ ไง คือ อ เรา ๆ ไม่ได้มีข้อมูลเนี่ย อ่ะคือพี่กำลังรู้สึกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคือระเบียบเอ่อแล้วก็ระเบียบแล้วก็อะไรคะแนนมันไม่เท่ากับคุณงามความดีศีลธรรมนึกออกไหม ๆ มันวัด คือ ไม่ได้ไง มั นั่ น น ไม่ น่ะ เท่า มัน กั วั บ ดเป็ คน วาม คะแนนไม่ได้อะ มันเป็นไม่ได้อ่ะ อื เพราะฉะ ม นั้นน่ะการที่ผิดระเบียบแต่มันไม่ได้หมายความว่าแต้มบุญมันจะหายนึกออกไหม อืม นึกออกปะแต่ว่าเด็กอย่างแทนรักทุกอย่างคือแต้มบุญ มันไม่ใช่ระเบียบเท่านั้นนะอีก อื ความ ม ผิดระเบียบมันไม่ใช่การผิดมันไม่ใช่การผิดบาป แต่ว่ามันเป็นแต้มบุญ ส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าเขามองแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในความขลาดเขลาเนาะของช่วงวัยเนาะแล้วก็มันมีความเปราะบางของความเป็นมนุษย์เข้ามาด้วยปุ๊บเนี่ย คือสองตัวเนี้ยพอมันเผชิญหน้ากันปุ๊บอะเราไม่รู้หรอกนะ ว่าน้ำหนักที่เขาเวทกับสถานการณ์ต่าง ๆ นั้นๆ เนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบไหน การถูกยั่วยวนด้วยโรตีหรือว่าในทางที่มันเป็นแบบซิมโบลิกเป็น Apple of the Eden ก็ไม่รู้อะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นปุ๊บมันคือการถูกยั่วยวนเนาะนึกออกไหมซึ่งเอาเข้าจริงแล้วแบบเนี้ยเรื่องราวแบบเนี้ย อันเนี้ยมันควรจะตระหนักมากกว่าคะแนน ตระหนักมากกว่าการที่จะกระโดดข้ามกำแพงไปอีก แต่กลายมาเป็นว่า การกินโรตีนั้นน่ะ มันเป็นการทุบทำลายศีลธรรมที่เขามีมาตลอด แต้มบุญที่เขามีมาโดยตลอดอ่ะกลับกลายมาเป็นแบบ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนที่ขณะที่เขากินแบบกินโรตีอยู่นั้นน่ะ ความผิดบาปในใจเขาอ่ะ คืออะไร มองไปในด้านไหน มันเวทไปยังไง มันเวทไปแบบจบจะได้จบจะได้กลับขึ้นหอนอน หรือเปล่า หรือ จริงๆก็คือเหมือนกูกลืนเลือดอยู่ อะไรอย่างเงี้ย หรือเอาเข้าจริงแล้วคือเขากำลัง ต่อ ได้ สู้ ทดลองรสชาติ โร ข ตี อง ใส่ สิ่ ไข่ ง หรือเปล่านะ ของสิ่งที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน นั่นคือการ break the ใช่ rule ถูกต้อง พี่เชื่อว่าเขาเคยกินโรตีแล้ว เขาเคยกินสิ่งหอมหวาน มัน นมข้น แป้งกรอบ เขาต้องเคยกินแล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่เคยได้รับรสสัมผัสนี้ก็คือ break the rule อันนี้แหละที่มันสิ่ง คือ break the feeling มันคือ ใช่ สิ่งที่มันตอบในหัวใจเขาหรือเปล่าว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เขากำลังโหยหาเรื่องนี้หรือเปล่าวะตามช่วงวัยเนาะสมมติ ใช่ มอง ใช่ มองตามช่วงวัยนะอันนั้นเอาตรงๆ ว่า ถ้า อยากรู้อยากเห็นแหละ มัน ว่าอยาก เป็น ล วัย อง ที่นึกออกมาอยากลองอะไรอ ฮ ย่า อง ร์ เงี้ย โม แล้ว น มัน ฮอร์โมนด้วย มันมีความพรุ่งพล่านของช่วงวัย อะไรอย่างเงี้ยที่มาเจอเรื่องราวแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย พี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย อืม มันเท่นะ แล้วเนี่ยคือหนึ่งสิ่งที่พี่บอกเลยว่า อันเนี้ยคือการที่คุณออฟไม่เพิกเฉยต่อความเป็นจริงที่สามารถเกิดขึ้น เพราะว่าเขามีบริบทของสังคมบริบทของตัวละครบริบทของช่วงวัย เข้ามาสร้างความเป็นจริง โดยรอบให้กับตัวละคร เขาไม่เพิกเฉยว่าแบบว่าเรื่องราวแบบนี้ไม่เกิดขึ้นหรอกมันคือการกดทับเนาะเหมือนเอาหินแบบว่าทับหญ้า ยังไงหญ้าไม่ตายหรอกยกขึ้นมาหญ้ามันก็แค่แบบเผือกไม่มีสีนึกออกไหมแต่คือเขากำลังจะบอกว่าเนี่ยคือช่วงวัยจริง ๆเขากำลังจะบอกเราว่าความเป็นจริงอ่ะมันคือเรื่องราวแบบนี้เขากำลังนำเสนอเรื่องราวแบบนี้แล้วมันเป็นการเล่าด้วยวิธีใหม่ที่คุณออฟไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนพี่ไม่เคยเห็นคุณออฟแบบส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าวิธีการเล่าของคุณออฟเนี่ยมันเล่าแบบละครเวทีอ่ะปล่อยให้ตัวละครเทคไทม์แล้วไม่คัดช็อตมาชนช็อตไม่คัดแบบโป๊ะปะอ่ะคือปล่อยเล่นแล้วเอาตัวละครน่ะนำเสนอความรู้สึกแบบไหนอ่ะลากไปเลย
ลากให้เห็นเลยอะนึกออกไหมให้คือที่พี่รู้สึกแบบนั้นเพราะพี่รู้สึกว่า acting means everything ไม่ใช่บทนะ ไม่ใช่สคริปต์นะ แต่มันเป็นเอา acting อ่ะมาเล่าเรื่อง ยิ่ง acting มาเล่าเรื่องเท่าไหร่อ่ะมันมีความใกล้เคียงกับละครเวทีมากขึ้นเท่านั้น แสงที่สาดเข้ามา สีที่ใส่เข้ามาโอ้โหมันดูรู้สึกแบบโอ้โหเล่นแบบเล่นน้อยแต่ขยายภาพแบบโอ้โหใหญ่สุดๆ เธอบทมีไหมซีนสุดท้ายที่มาล้างมืออ่ะ ไม่มี มี จ้า สคริป บ ต์ ท ไหม อะไม่มีตั้งแต่กินโรตีแล้ว ถูกไหม อืม ยาวมากบทไม่ 5 นา มี ที บท เนี่ย ไม่ มั้ง มีมานานมากนะ อืม แต่ทำไมความรู้สึกของเรามันถึงรับรู้ความรู้สึกของตัวละครได้ขนาดนั้นทำไมเราถึงเราทำไมเราถึงรู้สึกว่าตัวละครกดทับความรู้สึกเราขนาดนั้น เราบิดไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ แล้วละสายตาจากการถ่ายทอดของตัวละครไม่ได้เลยด้วย นี่คือเทคนิคละครเวทีหรือเปล่า อีกโมเมนต์อีกฟีลลิ่งหนึ่งที่ป๊อปสัมผัสได้ไม่แน่ใจว่าคุณควรคิดเหมือนกันเปล่า มันคือความละอายบาปด้วยนะที่มันแทรก อืม เข้า อื มาม อ อื ยู่ ม ตรงนั้น อื เพ ม ราะว่ามันไม่ใช่เรื่องความต้องการในวัยอย่างเดียว แต่มันความรู้สึกด้วยไหมพี่ปอนที่เกินเลยกับผู้ชายคนห ใช่ นึ่ง ใช่ เพราะว่านั้นจะเป็น เพราะว่านั่นเป็นบาปด้วยมั้งถูกไหม อื อันเนี้ย ม นี่แหละ นี่คือสิ่งห อัน นึ่ง นี้ ที่ มัน คุ ยั ณ ง อ ไม่ อ ไป ฟ ถึ พู ง ด ไง ไป ใน EP เนี่ยเรารู้สึกว่ามันไปปลุกคำว่า desire ใน เน ตัว าะ ของที่มันกด เนาะ ไว้อยู่ desire ความปรารถนาที่มันวางอย่างเงี้ย แล้วก็ขั้นต่อไปอะมันคือ obsession นะ สิ่งที่นำให้เราไปสู่ตรงนั้นน่ะ ถู นำ ก ให้ ไหม ตัวละครขึ้นยอมไปทำผิดมันคือ obsession แล้วจา ถู ก กไหม desire กลายเป็น obsession มันคือความที่แบบเนี้ย เนี่ย เนี่ แล้วก็ นี่คือ ส่ สิ่ วน งที่ด็อกเตอร์ไป และส่วนละอายต่อบาปเนี่ยเราคิดว่าต้องมีใครไปสะกิดหรือไปจี้ หรือต้องให้เขาไปปะทะกับอะไรก่อนตรงเนี้ย ในวันที่ยังไม่ถึง เขา ขั้น ปะทะใน นะ ใจเขาเอง เพราะเขาเป็นคนที่กรอบชัด คือตอน แต่วันนี้ ตอน มันเป็น ตอนสวิงนางสวิงอยู่นางยังนางไปถึง obsession แล้ว แต่อาจจะแบบ อืม สัมผัสได้เบาๆถึงว่า คือมันกลั้นไว้อะ ต้องข่มใจ มันกลั้นไว้อะ อันนี้ อืม คือความละอายที่ป๊อปหมายถึงหรือเป อื ล่า ม แต่ว่าในที่สุดแล้วอะการปิดประตูห้องน้ำคือจบ ใช่ ไม่ต่าง ปิ อะ ด ไร ประ กับ ตู แบบว่า ไม่ต่างอะไรกับโรตีไบต์เลยจริง ๆ และ ตร เนี่ ง ย จริง เอาจริง ๆ มันตรงๆนะ เพราะอันเนี้ยมันคือแบบความไม่เพิกเฉยต่อความสมเหตุสมผลของตัวละครที่มาจากผู้กำกับ มาจาก ก็ คนเขียนบท Beyond Desire คือเรื่องของ feeling เพราะว่าฉากสุดท้ายมันดีไซน์ล้วนๆ Desire ล้วนๆ แต่ อืม ก่อนหน้านี้ตอนร้องเพลงกัน ตอนสบตากัน การนั่งดูอะไรแล้วมือแตะกันนิดหนึ่ง แล้วมันมีครั้งหนึ่งจำได้ไหมที่พี่ปอนบอกอย่าหันกลับมานะอะ อืม สายตา อื โฟ ม ร์ธมอง ไม่ใช่สายตาของแทนรักม แฟ อน ง รักมอง อันนั้นน่ะมันไม่ใช่ Desire แบบ drive แบบนั้น มันเป็น feeling ที่รู้แหละว่า ควา The ม Deuce ความโหยหา มันเกิดขึ้นแล้ว หมายถึง คือก็อย่างที่ป๊อปคิด ที่ป๊อปถามคราวที่แล้วเนอะ จำไม่ผิดนะว่ามันผิดเขาไม่ให้รักเพศเดียวกัน ศาส ใช่ นา ใช่ อืม ใช่ เอ ใช่ อ ใช่ใช่ ซึ่ง มัน มัน คือ ผิ จา ด ก desire จากความ มัน ปราร ถู ถ ก นา แต้ ไป ม สู่ บุญ ความลุ่ม ด้วย หลง อะ อะ อื เอ ม อ ทั้งความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจมันยังไม่เท่าไร แต่นี่มันไปถึงกายแล้ว คือมันมันเกินเยียวแล้วอะ ถูกต้อง เพราะว่ามันมีคำหนึ่งที่เป็นคำที่เขาใช้ตอนต้นเรื่องอะ คือความลุ่มหลง obsession น่ะ อืม desire มันผลักตัวละครตัวนี้ไปถึงขั้นที่แบบว่า ถึงได้เป็นความลุ่มหลงแล้ว ถึงได้กระทำตัวนั้นออกไปอะ อืม เพราะแน่นอนตามหลักศาสนาคริสต์น่ะ มันไอ้ความรักมันไม่ผิด แต่ที่มันผิด เพราะว่าความรักที่มันเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง อืม อืม ใช่ไหมล่ะ จริงๆ ความรักมันไม่ได้ผิดอยู่แล้ว ตรงเนี้ย แต่ว่ามันเกิดกับผู้ชายคนหนึ่ง ตรงเนี้ย desire ที่มันผลักไปอะ desire ตัวเนี้ยที่มันผลักไปจนถึงตัวเนี้ย ความลุ่มหลงเนี่ย ที่ทำให้เขากล้าตัดสินใจตรงนี้ ทำตรงเนี้ย ปิดประตูปั้ง เขาอาจ มั จะ น อ่า คื น อ ก็ได้ ไม่ อันนี้คือ เขา เอา ก็ ตามตรง นี่คือความสำเร็จของคุณออฟที่ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับ ใช่ เพราะอีกหน้าที่หนึ่งของผู้กำกับที่สำคัญอย่างยิ่งคือ การออกแบบทางอารมณ์ที่ ถู ทำให้ ก คนดูรู้สึกร่วมไปด้วย อืม นางทำได้ดีมาก ๆ กับการนี้ เพราะว่านางสามารถออกแบบทางอารมณ์ให้แบบคนดูได้มีแบบประสบการณ์ร่วมกับตัวละครไปเลย อืม ไปเลยในทีเดียวกัน แล้วก็
แล้วก็ต่างวิเคราะห์ตัวละครตามประสบการณ์ชีวิตของตัวเองอะนึกออกไหมโอ้ อั ย น พี่ เนี้ย เจม คือ ไม่เข้าถ้าเป็นพี่เจมไม่เข้าห้องน้ำนะจ๊ะ แรงเข้าอะไรคะ ตรงนั้นเลยจ้ะ ไอ้นั่นคือเรียกว่าอันไม่มีลูกไม่ได้มีอัน อ๋อ แรง ช่วงนั้น มาก น่ะ อ๋อ แล้วมัน ห มี มายความว่า อี ลื ก ม ห อั ลาน ย อัน เรื่องด้วยนะที่มัน questions ขึ้นมาแบบในสิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้เราคิดอะเช่น อืม รักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักตัวเอง แล้วอีก อื คน ม หนึ่งมาแบบ แล้วถ้าเพื่อนบ้านต่อยพี่อะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมาแต่เบี้ยบ้ายรายทางของเขาเนาะ ใช่ ใช่ แม้ ใช่ แต่คมอะไรนะ เพื่อนสนิทของทันรักอะที่สุด ค ท้าง ย เด ไป ช นั่ง คงเด คุ ช ยกับเพื่อนอีก 2-3 คนแล้วแบบสีหน้าที่บอกอะคือตัวเองอะต้องการสะสมแต้มบุญเหมือนกันว่าเฮ้ยฉันเป็นผู้มีเมตตารักเขาเท่า แต่ เทีย จ ม ริง ๆ แล้วก็ แต่จริง ๆ แล้วมันหลอกตัวเองอะ อื นี่คื ม อโกหกหนึ่งสำหรับคนมีศรัทธาอย่างเงี้ย จริง พี่ขอพูดซีนนี้ได้ไหมขอพูดซีนหนึ่งพี่รู้สึกว่าพี่ชอบซีนนี้มากมากแบบมันเงียบมากแต่มันตะโกนดังมาก แต่กลายมาเป็นว่าการเงียบและตะโกนดังอ่ะ มันมีแค่คนคนเดียวที่ได้ยิน เธอจำซีนนี้ได้ไหม เป็นไหนจ๊ะ ซีนเปียโนอะเปียโนไฟฟ้า อืมที่เล่นคนเดียวนะ ที่ ตอน เล่น นั้ คน น เดียวอ่ะโอ้โหเพราะว่ามันมาจากไอ้นี่เนาะมาจากตอนที่รู้ว่าบ้านกำลังถูก ถูก ทุบ บ้า อะ น ไร ถูก เงี้ ทุ ย บไปแล้วกำลัง ก็ จะ ถือว่าซีน อื นั้น ม คือไอ้ตอนนั้นมันจะเป็นซีนที่แบบว่าอ่อดีตถูกทุบทำลายเนาะอดีตตัวเขาถูกทุบทำลายไปแล้วจากพลวัตทางสังคมอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวละครตัวบาร์สเนี่ย เข้ามาตอนนั้นน่ะ มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ของตัวละครแบบที่แบบ คนตรงหน้าสามารถได้ยินเสียงอะทั้งที่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ แล้วก็เข้าไปในหัวใจ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพูด แล้วก็พูดขึ้นมาได้แค่ว่า มึงระบายกับกูได้นะ อืม โอ้โห คือแบบ มันเป็นการโอบประคองความรู้สึกโดยที่แบบไม่จำเป็นต้อง คือนึกออกไหม เพราะตัวละครอย่างแทนรักไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ได้พูดอะไรเลย นี่คือแบบความมหัศจรรย์ของ body language เนอะ ด้วยแล้วก็นี่เรายังไม่ได้พูดถึงการใช้สีของภาพด้วย เนอะโอ้โหมันมีแบบรับ แส มาก ง มา ที่ หลาย สา สิ่ ด งจ เข้ามา ริงๆ แบ อะไร บ อย่างเงี้ย อุ่นแบบนั้นกับอีกมุมหนึ่งที่แบบสาดฟ้าเข้ามาแบบนั้นที่มันแบบภาพเฉยๆก็รู้แล้วว่าฟีลลิ่งไหนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เรา เสียง เราหลังจากที่แบบแตกสลายแล้วบาสเข้ามาใช่ไหมแล้วสั่งจากคำพูดนั้นน่ะ มันก็กลายว่าแทนรักก็คือเหมือนเปิดอ่ะ นึกออก แล้ มาว มันแล้วเราเห็นเลยว่าโฟร์ธเล่นได้แบบต่างแบบจากซีนที่ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยนะ เหมือนเขากำลังถูกโอบกอดด้วยหัวใจของบาสป่ะ อืมใช่ประ คือ มา มั ณ น นั้น คือมันเพิ่งจะรู้สึกสัมผัสความอบอุ่นที่เฮ้ย ที่เขา ที่ไม่ใช่ ที่เขา แค่ โหยหานะ ที่ไม่ใช่คุณพ่อกอดอะ ใช่ใช่ ที่มันคือ เพราะว่าคุณพ่อกอดอะคุณพ่อกอดเขาด้วยความเมตตา อืม ไม่ได้กอดเขาด้วยความเข้าใจ อืม แต่คนที่โอบกอดเขาแล้วประคองเขาในช่วงจังหวะนั้นด้วยความเข้าใจ คือคนหลงทางคนหนึ่ง คือคนหลงทาง อืม มันเป็นความอบอุ่นจากชายหลงทางนะ ด้วยแล้วการเลือกโน้ตอย่างเงี้ย อืม เธอต้องรู้นะว่าเขาจริงแล้วเนี่ยเราต้องพูดนะว่ามันเป็นจังหวะอะไรมันเป็นความบกพร่องพิการของหัวใจของคนที่มีความศรัทธาเต็มเปี่ยมนะ เขา แต่ ขาดตร ถู ง ก นั้น โอ เนี่ย บกอดด้วย ความอบอุ่นจากหัวใจของคนหลงทางนะ อืม อันเนี้ยถ้าเรามาเทียบนะเอาตรงๆถูกไหมมันคือ ก็ แบบโอ้โห ศรัทธาใช้เหตุผลนำหลงทางใช้หัวใจ หัวใจ น นำก็เก๋โอ้ย พี่เจมส์แล้วพอพูดเมื่อกี้แล้วผมก็รู้สึกว่าอ๋อพี่เจมส์จะเข้าใจนะผู้ชายที่มากอดเราทุกวันเนี้ยเพราะเขาเมตตานะ แรงมากดอกเตอร์ เขาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาลูก ห ท้าย รอ สุด หรอ เขา ค อุ ง เบ ไม่ ก หา ขา เหรอ อุเบก เขา ขา ก็ เหรอ เขามักจะจบที่อุเบกขาแหละลูก อุเบ วาก ง ขา เฉ ที่ ย แปล ตล ว่า อด อะไร เล คะ ย อุเบกขาที่แปลว่าอะไร ไม่เคย คะ ป ปล่อย ทำไมถึงแบบว่าไม่ วาง ปล่อย ไม่ทำให้ฉันแบบว่าสั่นสะเทือนเลยอะอุเบกขาอย่างเดียว วางฉันเฉย แรงมากแรงมากแรงมากพูดแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้เราสั่นสะท้านจริงๆเนาะ มาก สั่น แล้ว สะ คือ ท้านมาก ยาวมากพวกเราอ่ะ แล้วปราก แล้ ฏ วพูด แต่ อย่าง ๆ นั้นจริง ตอนนี้กำลังคิดว่า อยากดูรักแห่งสยามที่คุณออฟจะกำกับแล้วนะ อื เฮ้ย อื แล้วคุณออฟ ม จะทำเป็นละครเวทีถูกไหม เดี๋ยวกันนะ อืม อีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากทำมากๆ สัมภาษณ์คุณออฟเนาะ ใช่ ใช่ เขาจะมีเวลาหรือเปล่า
ไม่มีก็ต้องมีให้ช่องปากคิดแต่คุณออฟต้องมาให้ได้นะ ขออ จ๊ะ นุญาตส่งเทียบเชิญก่อนเนาะขออนุญาตส่งเทียบเชิญก่อน อื แล้วก็ ม ข่าวดีของพวกเราอีกเหมือนกันก็คือด็อกเตอร์จะกลับมาด้วยใกล้ ใช่ จะกลับมา อื นั่นหมายความว่า ม ไม่แน่นะ ถ้าสมมุติว่าคุณออฟรับนัด แล้วด็อกเตอร์กลับมาพอดี เราอาจจะได้เป็นออนไซต์ป่ะ ไม่แน่ เออ ไม่แน่ไม่ เอาฝาก แน่ ไว้ก่อนฝากไว้ก่อนอย่าง ค นี้ รับ แล้วกัน ถือว่าอันนี้เป็นเทียบเชิญนะครับคุณออฟครับ เดี๋ยวก่อนเขาดูอยู่หรือเปล่า ไม่ดูก็จะส่งลิงก์ให้เลยล่ะ เออ เรายัดเยียดเรา ยัดเยียด อืม เออ คือมันดีจังเลยมันดีจนแบบอยากพูดอยากคุยกันเลยอ่ะอยากพูดอยากคุยมาก เรื่ ว่า อง แบบ ภา ว่า พยังเยอะอีกเยอะนะพี่ป๊อป จ เย ริ อะ ง มาก เอางี้แล้วกัน อืม อันนี้มันเป็นแค่ EP 2เอง แล้วเราก็ยังไม่ได้คุยในดีเทลแบบเชิงลึกเลยเนาะ อืม อันนี้คือดูเสร็จแล้วพูดเลย อืม พูดดูเสร็จแล้วพี่เชื่อว่าซีรีส์เรื่องเนี้ย ดูครั้งเดียวไม่ได้ ใช่ ใช่ต้องดู เก็บ ซ้ำ ประเด็นไม่หมด ต้อง หร ดู อก ซ้ จริง ๆ เก็บประเด็น อืม ไม่หมดหรอกคือตอนแรกมันก็คือแค่สวยงามหวิดหวิวตามแบบเรื่องเล่าเนาะ แล้ว แต่ มัน ว่า บี โอ้โห ยอนความคาดหวัง เพราะว่ามันในรั้วโรงเรียนไงเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไปได้ขนาดนี้นะอืม เราอะแหละ ไปเองเขาพาเราไปแล้วเราก็ตามเขาไป เออ อันนี้ต้องชมเนาะต้องชม ต้องชม ต้องชม messenger อย่างโฟร์แล้วก็เจมินาย ถูกต้อง ที่สุดสื่อออกมาได้แบบชัดเจนมากกับสารที่ตัวละครมันมีข้างในอ่ะมันเป็นความมืดมัวที่ชัดเจนเหลือเกิน มันเป็นความคุกรุ่นที่ชัดเจนเหลือเกิน แล้วมันเป็นความว้าวุ่นของช่วงวัยที่ชัดเจนมากๆเหลือเกิน มันทำให้เรารู้สึกถึงนะช่วงนั้นว่าความรักกับช่วงวัยนั้นมันพรุ่งพล่านขนาดไหน ขนาด เพราะเรา ไหน ผ่าน จริง แล้วเนาะ อืม เออ นานแล้วด้วยพี่นานมากแล้วด้วย ความรักไม่เคยผิด จริง อ่ะ แต่ผิด จะไป ที่ กัน ค เถ น อะ ใช้ อืม ผิด จริง ผิด จริง ที่เราเนี่ยแหละ ถูกเพราะอะไร เออ เครื่องดนตรีจะมีเสียงได้ก็ต่อเมื่อนักดนตรีมาบรรเลงถูกปะ อืม บทจะ come to life ได้ก็ต้องมีคน อ่า ร้อง ก็จริงก็จริง ก็ขออนุญาตเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของเครื่องดนตรีละกันเผื่อใครจะมาเคาะให้มันดังอย่างคำว่าชิงหรือใครจะมาเป่าให้มันดังอย่างการเป็นแตรก็ยินดีนะครับสำหรับคลิปเหล่านี้ มันมีความหมายกับพวกเรามากๆนะมันมีความหมายกับพวกเรามากๆ แต่ว่า ใช่ การ แล้ว ที่ ก็ จะ เรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งนะมีคนมาแชร์มาให้แบบข้อคิดให้หลายๆอย่างมาแบ่งปัน ใช่ ความคิดเยอะในเรื่องของ ขอบคุณมากๆ เรื่องนี้ก็คือใช่ขอบคุณมากๆเรา เฉพาะใน เรา เรื่อง ไป ของ อ่านอยู่นะเราไปอ่าน แชร์และแฮชแท็กให้เราด้วย แล้วบอกแล้วนะ อ่า ว่าเรื่องนี้เราจะเปิดใจดูเลย เราจะไม่หาข้อมูลว่าใครคือใคร หาข้อ ใคร มูล คือ มาก่ ใค อ ร นถูก เพราะว่า ต้อง เพราะว่าชอบเหลือเกินที่บอกว่าจะได้ข้อมูลจากเพื่อนๆเนาะ ใช่ครับ อ่า ใช่ใช่ แชร์กัน โอเค แต่ว่า ขี้เกียจให้คนอื่นทำงานให้ แรงมากไม่เราอยากเปิดหัวใจแหละ อยากเปิดหัวใจให้เป็นพื้นที่ที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากอ่าน เราอยากเพิ่มเติมความรู้จากเพื่อนๆนะครับ เราก็ทุกคนสามารถเพิ่มเติมให้เราเหมือนกันนะครับ ด้วยตัวนี้จ้ะ โอน ตัวนี้ รั นะ ว จ๊ะ ๆจ้ะโอนรัวๆอืม สแกนได้เลย เสริม สแกนได้ ค่า เลย ซูม อันเนี้ยคุณออฟ เอาหน้าจีบ ทำ Ticket ไปฉาย to Heaven อันนี้ ไม่ ก็ จะเอาตังค์ไปซื้อโรตี ฉันจะเอาตามไปซื้อโรตีคราวหน้าฉันจะซื้อโรตีให้คุณออฟ ฉันจะซื้อมากินตรงนี้เลย กินให้ดูเลยล่ะ กินให้ แล้ว ดู ก็ เล เช็ ย ด ล่ะ ให้ดูเลยอย่างนี้เลย แล้วเรามาดูกัน งั้น ว่าสมเจมส์เธอ งั้นฉันขอ เช็ มั ด ต ได้ ต ด้ว บะ ยไหม ของฉัน มัตตบะ อ๋อ โอเค ฉันขอมัตตบะนะ ที่เป็นมัตตบะเนื้อ โอ นะ เคโอเค โอนได้นะจ๊ะ QR นี้โอนได้เลยนะครับ แล้วก็สนับสนุนพวกเราได้มากกว่านั้นก็คือการพูดคุยกันกับพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ฝากแฮชแท็กด้วยนะเดี๋ยวพวกเราได้ไปดู อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็รวมถึงการกดกระดิ่งนะเธอ เพราะว่าคลิปเราปล่อยได้ปล่อยเลย ปล่อยได้ปล่อยเลยนะค แล้ รั ว บ ก็อย่าลืมยาไมเกรนด้วยนะครับ ดูแล้วปวดหัว เพราะว่าแบบว่าฟังคือดูเรื่องนั้นไม่ปวดหัวเราฟังพี่ปวดหัวก็อย่าลืม ฟัง สั่ง ตะ กระ ที ดิ่งนะ ปว จ๊ะ ดหัว พูดอะไรกันคะ มากมายหลายสิ่ง ซี นะ รี ค ส์ รับ ที่40 นาทีแต่พี่พูดชั่วโมงครึ่ง เออ ค่ะ พูดรายการ ขอย้ำนะครับ เน้นของคนขายนะครับว่ายานี้แก้ไมเกรนแต่แก้อาการเหม็ดไม่ได้ครับ อาการเม็ดไม่ได้เหรอ อาการเหม็ดแก้ไม่ ก็ ได้ ไมเกรนมาเป็นเม็ดไงนึกออกป่ะทุกคนเราต้องขอบคุณมากไปกว่านั้นคือ GMMTV เนาะ ครับ ผลิตซีรีส์ได้วิเศษมากจริงๆ ขอบคุณพี่สมถานะครับ ขอบคุณพี่สมถา ครับ ขอบคุณพี่สมถาในณขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณเอิ่มทีมงานนักแสดงรวมถึงคุณออฟด้วยนะครับ จากเรื่อง
Ticket to Heaven นะครับเด็กชายไม่ไปสวรรค์นะครับวันนี้พวกเราขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆแล้วก็เจอกันกับคลิปหน้านะครับจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตุ้มตุ้มตุ้ม ไปซื้อโรตี เออ